บมาพบกันใน EP 3 แล้วนะคะ EP นี้จะเป็นในเรื่องของขนาดและสัดส่วนของจานอาหารนะคะการจัดจานอาหาร1จานนะคะจะต้องประกอบด้วยโปรตีนนะคะซึ่งโปรตีนนี้เนี่ยเราก็จะได้จากเนื้อสัตว์อย่างน้อย60%ในจานนั้นนะคะนอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตในที่นี้จะหมายถึงอาหารประเภทข้าวนะคะประเภทเส้นหรือจากพวกพืชหัวเช่นพวกมันฝรั่งก็ได้นะคะควรมีสัดส่วนอยู่ในจานประมาณ25ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นในสัดส่วนของพวกผักนะคะที่มีสีสันที่หลากหลายนะคะอยู่15ด้วยกันนะคะนอกจากนี้อาหารหรือวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เป็นองค์ประกอบในจานนะคะควรเป็นส่วนที่รับประทานได้ทั้งหมดนะคะอันนี้อาจารย์ก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของขนาดของจานแล้วก็ขนาดของอาหารให้ดูนะคะเราจะเห็นว่าขนาดของจาน11นิ้วนะคะจะเป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดวางในเรื่องของสัดส่วนอาหารที่ประกอบด้วยโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ในสัดส่วนของผักนะคะแต่ถ้าเป็นขนาด 8.5 นิ้วก็จะเป็นจานที่มีขนาดเล็กจนเกินไปนะคะจะไม่ได้มีในส่วนของสเปซพื้นที่ว่างให้สำหรับจัดวางองค์ประกอบอื่นๆได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของจานขนาด12นิ้วนะคะขนาดนี้ไซส์ใหญ่เกินไปค่ะเมื่อไซส์ใหญ่เกินไปมันก็จะทำให้เกิดช่องว่างในจานอาหารเนี่ยค่อนข้างมากแล้วเวลาที่เรานำไปใช้เป็นภาพโฆษณานะคะก็จะเกิดความว่างบนจานค่อนข้างเยอะเช่นกันค่ะแล้วหัวข้อสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวรรณะของสีนะคะสีที่เรานำมาใช้ในทางศิลปะจะมี2วรรณะด้วยกันนะคะก็คือวรรณะร้อนวรรณะร้อนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะให้ความรู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกร้อนเช่นสีเหลืองนะคะส้มเหลืองสีแดงส้มแดงสีแดงแล้วก็ม่วงแดงนะคะจะเห็นว่าโทนนี้เนี่ยจะมีโทนที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะแน่นอนค่ะเวลาที่เราเห็นเมนูต้มยำกุ้งเนี่ยสีส้มนะคะจะทำให้รู้สึกว่ากระหายหรือหิวอาหารนะคะและวรรณะสุดท้ายนะคะจะเป็นวรรณะเย็นนะคะวรรณะเย็นเนี่ยจะให้รู้สึกถึงความรู้สึกเย็นสงบสบายใจนะคะเช่นสีเขียวเขียวเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะค่ะสำหรับหัวข้อองค์ประกอบศิลป์นะคะก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะคะ